ไหวบ่เมื่อยกันย่างเดียวนะผู้ชมจะเป็นลมแล้วตัวนี้ค่อยคุดเป็นค่อยอยู่เทิงภูพอละมาเกลือหมูเจมอรี่ตามข้าวไม้เนาะเจาะเป็นห้างแล้วก็เกลือหมูเริ่มเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนแล้วเป็นโครงการมาต่อให้ถ้าว่าเฮาอิงตามเส้นทางการเดินทางถ้าเฮานี่ถือว่าไซโซลาเซลล์บ้านนี้ยังบ่มีเลยไม้ห้อยเลยเนาะนี่เห็นน้องโอ้ผมกำลังเก่งสารขึ้นมาอยู่จุดนี้จุดนี้เป็นจุดที่บรรทุกเคยมาถ่ายหู้สบายดีครับผู้ชมวันนี้บรรทุกกับอาจารย์บุญมีเนาะกำลังขึ้นมาแต่ปู๊ดละบ้านผักเกินจะอยู่ทางด้านลุ่มหมดนะผู้ชมเนาะแล้วเราหาก็ขึ้นมาเมื่อกี้นี่จุดหมายการเดินทางของเราแม้แต่เราจะเดินทางไปบ้านห้วยแฮดเนาะแต่ว่าเส้นทางการเดินทางนี่ถือว่าลำบากพอสมควรนะผู้ชมเนาะว่าต้องได้ขึ้นหน่วยภูนี่อันนี้ก็คือเส้นทางเนาะที่เราจะเดินทางไปเป็นยังไงก็ต้องไปติดตามเส้นทางการเดินทางกับเราเนาะเพราะว่าเราเดินทางไกลนี่ได้เบิ่งขึ้นบนนี่สมือจับไปเลยโอ้อ๋อตัวขึ้นหน่วยพูดโน่นเลยสุดท้ายต้องร้อยเท่านั้นถึงจะมาได้ให้ลงแล้วทางมันยากยิ่งดีผมมีต้องได้ลงยากทางช้าขึ้นหน่วยภูเลยยากหน่อยเด้อทางไม่ดีกระโดดเนี่ยอุ้ยมาเลยทางอันตรายเว้ยลงบวยปลอดเลยโอ้โหดอันนี้ท่าอยู่เทิงเด้อทางโหดทางบวยผมดูนี่ถ้าว่าฝนตกมีมากบ่ได้เล่นขนาดรถทุกไส้อย่างงานเบื้องทางเขาเจ้าเนี่ยเป็นห้องเลยใส่ในภูพี่น้องเลยเบื้องต๊ะท่านฝนตกนี่บอกเลยว่ามาบ่ได้ขนาดน้องใส่ยางน้ำนี่
ไม่ไหวไม่ไหวเฮ้ยไม่ไหวเด้อไหวบ่ไหวบ่ปลาตัวเพื่อชีวิตหน่วยผู้ เมื่อยแล้วท่านผู้ชมชาวบามีแต่ผสมเข้ามาเบิ่งหลายๆกับบ่เมื่อยบ่วันไหมแต่เมื่อย แต่ยังเป็นลม สู้หน่อยเมื่อยกันย่างเดียวท่านผู้ชม แต่ยังเป็นลมแล้ว เป็นลมอีดีได้ไปได้ไปเมื่อย ยังต่อวะ ย่างต่อเบิ่งทางขึ้นนี่ทางได้ย่างต่ออีกเพราะว่าขี่บ่ได้ท่านผู้ชมขี่สองคนบ่ได้ครับต้องได้ย่างตอนนี้ เมื่อย มาตุกกับจันทร์บุญมีเนี่ยให้จันทร์บุญมีย่างมาตุกขับรถมา นั่นแหละ 2 คนยังบ่ฮอดครึ่งทางท่านผู้ชมเบิ่งวิวทางด้านลุ่มบ่วิวงามๆเลย แต่ว่าเพื่อสิมาฮอดจุดนี้ได้นี่บ่ธรรมดาเด้ แม่น เส้นทางการเดินทางนะเฮานี่ขึ้นหน่วยภูเลยจักสั้นบ่สั้นเนาะสมเขาเอิ้นว่าบ้านผาเกินนั่นนี่เนาะผามันเกินนะความหมายนะมันเกินอีหลีจุดที่เฮาจะขึ้นมาได้นี่เนาะเส้นทางตัวนี้ถ้าเฮาบ่เคยมาจักเทื่อเลยเนาะนับตั้งแต่บ่ตุกมาเฮ็ดเวียกอยู่เมืองบุรพาจนออกเนาะเป็นการกลับมาในรอบที่ว่าหลายปีเลยมานี่ที่ว่าลัดมาใส่นี่ภูดินแดงๆผู้บ่ตุกเห็นเนาะแต่บ่ทันผู้ชมจักสิเห็นหรือบ่ขึ้นมานี่เส้นทางตรงนั้นไปบะลางพุ่นเด้ ไปบ้านบะลางลัดสมานี่บ้านเจโลกลงไปนี่แหละแม่นบ้านพาเกินแล้วขึ้นไปเส้นทางตัวหน้านี่จะแม่นไปหาบ้านห้วยแห่เนาะ นั่นแหละ บ่ว่าลายใหญ่ห้าง เพราะว่าเวลาเฮาก็ เวลาเฮาก็ แล้วดี โยโจเข้ามาแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ แม่ เฮา เฮา จะ จะว่าสินอนใส่ เออ เนาะ จักสินอนใส่มื้อนี้จังได๋ก็ติดตามเส้นทางการเดินทางของเฮาเนาะสิบ่ได้ลงย่างมัน มันไม่ทางรถ ทางไปสักเดียวก็โดด ทางขึ้นทางไป โอ้ย ถึงรถ ไม้เสื้อไม้เข้าเอาออกแล้วเอาออกนี่นี่ทางหน้านี่โอ้ทางหน้านี่เอาออกทางพุ่นดึงไปทางพุ่นย่างไปฟาดพุ่นเร็วเข้าโป่งรถเลยค่อยดึงบาดมือได้บาดมือได้ดึงนี่ ลงไปรถจะขี่ โอ้หมดรถบนรถไปดิทางช่างยากกระโดดนู่ทางหรือว่าป่านี่มีทางคือป่าตรงนี้ป่าดูยิบเลยนี่เลิกก้มทางแต่พุ่นเลยเนี่ยบ่ได้เปลงแล้วนี่ขนาดเลยเออเหมาะเลยทางนี้เอาละตัวตู้ขึ้นนิดนึง
ตุ่มได้เลยมึงสำเก่าแล้วป่ะคุณมีอันตรายตรงนี้ลงบ่ได้อันตรายหลักสองแห่งนักทางมันยากแฮงนี่ป้อนี่บุญมีเบิ่งทางนี่ป้อมันเลอะได้นี่ได้ทางนี้เนาะตัวได้ค่อยคุดเป็นพจ้อยไปแล้วนะไปตามป้าอะไรไหมใส่อยู่นี่เมื่อไรที่น้องเมื่อไรที่จะลงไปเล่นใช่เนี่ยมันรถใหญ่มากมีตัวรถจักรไปข้างยากครับผู้ชมตอนนี้บรรทุกมาหดบ้านห้วยเฮ็ดนะครับผู้ชมนะนี่บรรยากาศยามแรงจะพาท่านผู้ชมเยี่ยมชมเนาะหมู่บ้านห้วยเฮ็ดซึ่งว่าเป็นหมู่บ้านที่บรรทุกเคยมาใช้ชีวิตอยู่นี่เป็นเวลาหลายปีเนาะอยู่นี่เนาะ2 ปี 3 ปีบ่ได้ตำมาบ่บ่ได้ซีบ่ คือบ่ตำบ่ฮะตามเลยไหม เป็นอายเนาะมันบะต่ำซ้ำโคกบักใหญ่ๆเนี่ยเนาะถ้ามีน้ำมันก็ต้องได้สีเดี๋ยวถ้าบ่มีก็ต้องได้ต่ำเนาะนี่เฮือนแถวนี้ยังเป็นเฮือนแบบนี้อยู่เลยแบบดั้งเดิมเขาจังคิดเนาะแต่แถวนี้เขาจะมีให้มีนาเนาะนี่มันจะโตกับแสงตะเวนจะบ่เห็นชัดเจนไปเลยท่านผู้ชมเนี่ยเป็นเฮือนแบบดั้งเดิมทางนั้นจะเป็นภูเป็นผาเมื่อเส้นทางตัวนี้จะไปห้วยเลิกห้วยละเปิดหรือว่าไปหอดละวิ่งละเบินกับไปทางนี้ก็ได้ไปนี่จะเป็นทุ่งให้ทุ่งนาหมดบนอ่างเข้าอ่างปลาของชาวบ้านนะได้มาอีกเธอหนึ่งเนาะมาเยี่ยมยามก็สิได้พาเลาะหมู่บ้านได้บ้านนี้เป็นบ้านใหญ่ครับผู้ชมบ้านใหญ่เลยหอพักที่ประตูเคยพักนี่แม่นอยู่นี่เนาะหอพักเลยอยู่บนนี้แล้วนี่เป็นเงินครัวเนาะ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมเลาะเที่ยวชมเนาะมีเฮือนหลังใหญ่พอได้ท่านผู้ชมแถวนี้อยู่เทิงภูพอละมาเบิ่งทางนี่เขาเจ้ากำลังเกลือหมูเนาะเจมอลี่เนาะเบิ่งงัวควายเขาเจ้านี่ควายมีแต่โตใหญ่ๆท่านผู้ชมเดี๋ยวเฮือนหลังงามๆเนาะกว่าเฮือนในเมืองอีกความงามของเฮือนโอ้หมูลายเนาะ หมูลายเนาะวิถีชีวิตของพระเจ้าเนาะยามแรงมาเกลือหมูเจมอรี่เอาห้ามและเกลือเนาะเกลือห้าม นี่กำลังเกลือห้ำเนาะเอาลูกพร้อมนี่ ชาวบ้านเพิ่นพากันไปหาอยู่หากินเนาะบ่สู้อยู่เฮือนอยู่ซ่านดอกยามอันนี้ก็เฮือนนักเรียนอาจารย์
นักเรียนนั่นบ่ตุกนี่แหละอย่างติดแค่มาภูเขาแล้วท่านผู้ชมแนมไปจะเห็นธรรมชาติขุนเขาน้อยใหญ่ทงไห้ทงนางามงามเมื่อกี้นี่ถ้าเฮาบืนภูตัวนี้ได้ลงมาเลยนี่ขี่รถอ้อมภูตัวนี้เนาะอ้อมไปฮอดภูทางมาทางภูแหละเนาะเพื่อจะมาฮอดหมู่บ้านแห่งนี้ได้บ่ได้ธรรมดาท่านผู้ชมไหมเนาะเพื่อจะมาฮอดบ้านน้อยเฮ็ดนี่คนละฝากภู2-3หน่วยภูเนาะไปบ้านพักเกินนิดตั้ง5 โอ้ตามข้าวป่ะ ไปให้จาน เศร้าเลย อยู่กันนะอันยาวเชียมเอ็ด ในลูกจะคนแล้วเดี๋ยวนี้ว่า นึ่งช่องมาตายเสีย เสียผู้หนึงแล้วยังผู้หนึงโอ้อันนี้ก็เป็นนักเรียนของบาตุกนี่แหละตอนสมัยบาตุกมาสอนนักเรียนอยู่นี่เดี๋ยวนี้ได้ลูกแล้วเดี๋ยวนี้ลูก1แล้วลูก2คนแต่ว่าเสียผู้หนึงน้องยังผู้หนึงนางก็ลืมซื้อจะไรนางนี่ก็ซื้อจะ เกต รถเกตเนาะนางรถเกต ยาวก็ลืมอันลืม โอ้มันหลายคนเด้เขากับบ่จื้อเอ้ยจื้อคุ้นๆอยู่ยันเว้าผิดตามข้าวทุกมื้อเนาะเจ้าเนาะ มันตุยเอ็ด ตุ้ยเนาะ เจ้าปัดจ้อยเนาะค่อยปัดตุ้ยเนาะแล้วก็ค่อยจะจ้อยเนาะ น้องหนุ่งพันเนาะยังจื้ออยู่บรรทุกกระจื้อเคยมาถ่ายแล้วจีก่อนเคยมาถ่ายเพิ่นต่ำเข้าตอนนั้นยังเป็นนางเฮียนอยู่แต่ตอนนี้เพิ่นมีครอบครัวแล้วหมูเจ้าคือสิลายเนาะหมูเจ้าเนาะ โคนลำกับ โปนลำเจ้านี่บ่ได้มาหลายปีมีแต่เว้าภาษาเลยบัดนี้บ่เว้าภาษาลาวน้ำค่อยเลย ขอบใจเด้อไปก่อน โอ้คักมาบ้านนี่ก็คักไปอีกเด้ท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้เป็นลูกใกล้นอนตัวนั้นก็เป็นบ่อนแต่ก่อนนี่แหละน้องสาวเพิ่นนี่แหละนักเรียนบ้านตุกนี่แหละเพิ่นได้ลูกแล้วเพิ่นจะปลุกอยู่ต่างหากเนาะแต่มาปัจจุบันนี่แหละเพิ่นอันนั้นแล้วก็เป็นเฮือนใกล้เฮือนอย่างก็ได้เนาะหมายความว่าบ่ได้ได้ลูกเลยนะนี่บางรังเขาเจ้าก็ยังอันนี้อยู่เด้ยังแบบดั้งเดิมก็คือเกลือใส่ห้างหมูหมายความว่าเกลือใส่ไม้เนาะเจาะเป็นห้างแล้วก็เกลือหมูเพิ่นหลายเลยหมู่บ้านนี่นะแต่ว่าราคานี่ก็ตัวละ1,000 กว่าบาทแต่ว่าซ้ำนั้นได้นี่น้อยน่ะได้ตัวใหญ่นี่กะบ่ได้เลยเนาะเนี่ยอันนี้ก็เล้าเข้าเล้าน้ำคนนะเล้าเข้าเล้าน้ำของชาวบ้านอยู่แล้วมุงด้วยตรงคอเนาะเดี๋ยวเทวนี้ก็เริ่มแล้วท่านผู้ชมไหมเริ่มเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนแล้วนี่แสดงถึงความดูมั่นขยันเพียรของหมู่บ้านในชนบทเนาะมีน้ำมีไหลตลอดเลยเนาะเป็นโครงการมาต่อให้ถ้าว่าเฮาบ่เปิดให้มันไหลคือจังซี่แล้วมันจะตันเนาะเพราะว่าท่อน้ำหรือว่าน้ำที่ว่ามาแต่ภูน่ะมันเป็นกรดบ่หรือว่าเป็นอย่างนั้นแล้วมันจะก้ามนะท่านผู้ชมเนาะแล้วมันจะก้ามสวนโอ้นี่น้ำก็อยู่นี่ใกล้ๆเลยเนาะแนมไปติดกับภูเขาธรรมชาติที่ว่าสวยงามที่ประตูพามาสัมผัสแต่อากาศนี่ก็เย็นนี่ท่านผู้ชมไหมเราเข้าใหญ่เนาะเพื่อนๆเราเข้าบ้านใหญ่ๆเลยนี่คือหลังนี้มียังบ่ทันมีคนมาเนาะเบิ่งเฮือนเพิ่นนี่ถ้าว่ามุงตองคอคือจังซี่เลยแม่นสุดยอดแห่งความงามเลยมนต์เสน่ห์หลายเลยแหละมนต์เสน่ห์ของแถวนี้เนาะบ่คิดว่าตามเส้นทางที่ถ้าเฮาไต่ลงมานะเนาะมันสิมีเฮือนงามหรือว่ามีประชาชนอาศัยอยู่หลายปะนี่ยิงตามเส้นทางการเดินทางถ้าเฮานี่ถือว่าลำบากเนาะแต่ว่าลงมาแล้วก็คุ้มค่าที่ได้มาเห็นวิถีชีวิตของชาวลาวในชนบทก็คือชาวบ้านห้วยเฮ็ดนี่เนาะแต่ว่ามาในฤดูกาลนี่ก็คือเพิ่นจะอันนั้นแล้วเรียบร้อยแล้วหมายความว่าเพิ่นจะเกี่ยวข้าวแล้วเนาะแถวนี้มีนาเด้เพิ่นเฮ็ดนาบางครอบครัวก็เฮ็ดให้เนาะวันตัวกำลังจะพาท่านผู้ชม บืนขึ้นไปเบิ่งวิวงามๆจุดสูงสุดทางด้านเทิงเนาะเพราะว่าแถวนี้มีวิวงามหลายเนาะบรรยากาศยามแลงมาเบิ่งความเปลี่ยนแปลงในรอบ1 ปีที่บ่ได้มาสบายดี โอ้เฮือนยังงามคือเก่าเนาะ โอ้ยังงามคือเก่า
โอ้มาปีนี้เฮ็ดหัวเลยเนาะปีกายค่อยมายังบ่ได้เฮ็ดหัวได้นี่เนาะอันนี้ก็ส่วนเจ้าบ่นี่โอ้งามโอ้กำลังเฮ็ดมองบ่นี่เฮ็ดตีนมองไปใส่ปลาอยู่ใส่ ปลานี่แถวห้อยลกเลยนะ ห้อยละเปิดนี่พอได้กินเนาะ พอได้กิน อยู่2เท่าว่ะ2เท่าคือเก่าเนาะชื่อค่อยอยู่ว่ะชื่อเนาะชื่อเนาะค่อยมาตลอดเด้มาแต่ปีกายนี่ปีนี้มายามไหมโอ้นี่เฮือนหลังนี้บรรทุกเคยมาถ่ายรูปเนาะเฮือนหลังงามๆเป็นเฮือนมุงใบตองคอเนาะทางในเป็นเฮือนเสียแล้วก็ทางนอกเป็นซานเนาะแล้วก็เฮือนครัวทางนี้จะเป็นบ่อนนอนลิ้นพักผ่อนนะนี่ไซโซลาเซลล์บ้านนี้ยังบ่มีไฟฟ้าเท่าเขาจะใช้โซลาเซลล์ท่านผู้ชมเนาะ นี่สามารถเบิ่งโทรทัศน์จานIPM ได้เนาะมาทางนี้เป็นคอกไก่ได้ที่ว่าบ่ได้ใช้กระเบื้องใช้สังกะสีอย่างต่างๆให้มันเปลืองเงินเปลืองคำเนาะใช้มุงหลังคาจังซี่ไล่มลพิษอีกแล้วก็เย็นสบายในยามหน้าร้อนนี่ท่านผู้ชมเนาะขอบใจเด้อ ใจหลายๆนี่พามาสัมผัสท่านผู้ชมบรรยากาศทางด้านเทิงของหมู่บ้านงามๆเลยเนาะนี่ท่ามกลางธรรมชาติไผอยากมาสัมผัสถ้าเป็นบรรยากาศยามเช้านี่แห้งสุดยอดเลยหมู่บ้านแห่งนี้นะที่ประตุกมานะถือว่ามาเท่านี้ถือว่าคุ้มเนาะถึงว่าเส้นทางจะลำบากสำเร็จก็ตามท่านผู้ชมแต่เฮาก็บ่ได้ท้อถอยบืนมาจนฮอดจุดหมายปลายทางก็คือหมู่บ้านแห่งนี้ก็คือบ้านห้วยเฮ็ดเมืองบัวละพาแขวงคำม่วนเป็นชนเผ่าบรูเลยบ้านนี้จะเฮ็ดนาท่านผู้ชมเฮ็ดนาเนาะนาน้อยแต่เข้าหลายเด้เดี๋ยวนี้นะนี่เดี๋ยวจะแพนกล้องให้เบิ่งแบบซ่าๆท่านผู้ชมเนาะนี่เป็นบรรยากาศเนาะมีเมฆมีหมอกท่านผู้ชมไหมกับธรรมชาติงามๆเลยนี่คุณเขานี่บัดพี่จะเห็นภูงามๆอะไรนี่เนาะบ่โอ้มันมาได้นะมันนี่ป้องบ่ป้องบ่ป้องป้องมามันเนาะเอาไปเฮ็ดยังนี่เกลือหมู เอาที่ไม่หมูกินนี่ป่ะโอ้คักเนาะบอลจะไว้อันซามไปอย่างถ้วยใบบ่วงนี่เนาะโอ้ข้างเลยเดี๋ยวนี้ก็มันก็บ่เปลืองเงินแล้วเดี๋ยวนี้โอ้ใส่ไม้ห้อยเลยเนาะนี่เห็นน้องสาวเพิ่นกำลังโปกมันเกลือหมูเฮือนอยู่เทิงภูไปเลยเด้นี่อยู่เนินภูนี่แนมไปเนาะปูตาเว้นตอบเสียง นี่ธรรมชาติงามๆถึงด้านเทิงเลยโอ้คุณเขาน้อยใหญ่โอ้มเลยนะผู้ชมเลยเนาะธรรมชาติงามหลายหมู่บ้านแห่งนี้ โอ้อันนี้ตักเสนี่เนาะเอาน้ำตักเสนี่มาแกกินเนาะไว้ส้มไซเนาะกำลังแกงยังไม่เท่าเกียนซาน ตาโรแข่งอุ้ยผิงไฟแกงซานพ่อบ่ขอเบิ้งดิเด้อหนาวเนาะสงแงะนู่น nghe thầu gì sẽ nghe tôi kể โอ้ยค่อยนุ่มกันยังสงแงะทีเดียวนะ cái tên nằm mà สารอันนี้โอ้ยน้องกระเต้าโอ้ผมกำลังเก่งสารสารเก่งปันกันกินแล้วเนาะนี่เนาะใส่ไปจังแน่แกงสารแต่กันใส่ยังแน่เจาะยังเจาะเตี้ยวเจาะบอย cho tiêu cho bói à แล้วเนาะ มาดังเต็มตัว มาตื่นมาอย่างน้อมาตื่นนี่อันนั้นบ่เขาเบื่อบ่แม่นบ่คักเนาะอุ่นกลางคืนเนาะนอนกลางคืนหรืออุ่นได้นี่ อยู่หลายคนโอ้อันนั้นเนาะไปหากินมาเนาะเอาไว้นี้ผิงไฟยามนี่เนาะแล้วให้แล้วหน้าเลยได้เนาะโอ้บักเพชรบักนั้นเท่ากับคางอยู่เทิงนี่เลยทางลุ่มแล้วดังไฟขึ้นซุ่มขึ้นเนาะโอ้คักเงินเพิ่นนี่เนาะนี่อันนี้เป็นบนอยู่บนนอนนะครับทุกท่านเรียกง่ายๆเลย